พระถังซัมจั๋งเมื่อได้เหล่าสานุศิษย์ทั้งสามรวมถึงม้ามังกรขาวแล้วก็ออกเดินทางรอนแรมไปด้วยกันผ่านป่าเขาผ่านแม่น้ำและเสียงเล่าลือที่แพร่สะพัดไปในหมู่ปีศาจว่าหากใครได้กินเนื้อพระถังซัมจั๋งแล้วก็ผู้นั้นจะเป็นอมตะแต่ทั้งคณะก็เดินทางไปด้วยกันอย่างระแวดระวังจนเย็นย่ำแล้วก็ได้ผ่านเข้าไปในเขตบ้านหลังใหญ่แห่งหนึ่งดั่งบ้านเศรษฐีซุนหงอคงก็บอกพระถังซัมจั๋งว่าท่านอาจารย์ข้าว่าเราเข้าไปขอพักที่นี่กันดีกว่าไหนๆก็เย็นมากแล้วพระถังซัมจั๋งก็เห็นด้วยซุนหงอคงก็เดินนำทุกคนเข้าไปในบริเวณบ้านแล้วก็ได้พบหญิงไม้ที่งดงามผู้หนึ่งเดินออกมาต้อนรับหลังจากบอกกล่าวกันแล้วหญิงไม้นั้นก็ได้เชื้อเชิญให้คณะของพระถังซัมจั๋งเข้าไปในห้องรับรองทุกคนเดินเข้าไปปกติแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ปกติสักเท่าไหร่นั่นก็คือตือโป้ยก่ายยอดนักรักของเรานี่เองค่ะซุนหงอคงเหลือบๆมองก็รู้ทันทีว่าเจ้าหมูชีกอนี่คิดอะไรกับหญิงไม้แน่ๆแต่ก่อนที่ซุนหงอคงจะพูดแซวอะไรออกไปนั้นหญิงไม้ก็เดินนำลูกสาวทั้ง3ออกมาพร้อมเอ่ยปากในเรื่องที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงว่าข้าเองก็อยู่เปล่าเปลี่ยวมานานลูกสาวของข้าก็เช่นกันไหนๆพวกท่านก็มาแล้วแต่งงานอยู่กินกับพวกข้าซะที่นี่ดีกว่าจะได้ช่วยกันดูแลทรัพย์สมบัติของข้าที่มีอยู่มากมายตือโป้ยไก่ที่ออกอาการดีใจสุดๆก็ต้องชะงักเพราะพระถังซัมจั๋งได้กล่าวทัดทานไปว่าช้าก่อนแม่นางอาตมาและเหล่าซีเป็นผู้ถือศีลและมีภารกิจต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกข้าคงไม่อาจตอบรับคำขอของท่านได้หญิงไม้ที่ฟังก็โมโหพาลูกสาวเดินออกจากห้องนั้นไปเฉยๆปล่อยคณะของพระถังซัมจั๋งเคว้งอยู่ตรงนั้นฝ่ายตือโป้ยไก่ก็มองหญิงไม้และลูกสาวที่เดินไปอย่างเสียดายแล้วยังบ่นๆว่าโหอาจารย์น่ะจริงๆก็รับปากไปก่อนก็ได้นี่แล้วคืนนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะแล้วก็บ่นจนในที่สุดตือโป้ยไก่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวข้าพาม้าไปกินหญ้าก่อนละกันเดี๋ยวมันไม่มีแรงเดินทางต่อรอข้ากันที่นี่ก่อนละกันแล้วตือโป้ยไก่ก็เดินออกไปจูงม้าไปทางประตูหลังบ้านแล้วก็ผูกม้าไว้ตรงนั้นไม่ได้พามากินหญ้าอย่างที่บอกกะว่าจะเดินไปหาหญิงไม้สักหน่อยส่วนซุนหงอคงที่รู้ทันตือโป้ยไก่จะอยู่เฉยหรอคะแอบแปลงกายเป็นแมลงวันแอบบินตามมาดูเจ้าหมูห่างๆแล้วก็มาทันได้เห็นตือโป้ยไก่ที่เดินไปหาหญิงไม้แล้วบอกว่าตะกี้นี้ที่ท่านอาจารย์ปฏิเสธเพราะติดภารกิจต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปแต่ตัวข้านั้นโสดสนิทไม่ทราบว่าแม่นางจะรังเกียจข้าหรือเปล่าหญิงไม้ก็ยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าข้าน่ะไม่รังเกียจที่จะยกลูกสาวให้ท่านหรอกแต่ท่านต้องไปคุยกับอาจารย์ของท่านให้เข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวข้าจะพาลูกสาวไปทำพิธีแต่งงานกับท่านซะเลยตือโป้ยไก่ก็ดีใจมากทีนี้จะได้เมียแล้วโว้ยรีบจูงม้ากลับไปทันทีทั้งที่ย่าก็ไม่ได้กินซุนหงอคงในคราบของแมลงวันได้ฟังเรื่องราวก็โมโหบินกลับมาที่ห้องก่อนเล่าให้อาจารย์ฟังทั้งหมดพอตือโป้ยไก่กลับมาซุนหงอคงก็แกล้งถามว่าเจ้าพาม้าไปกินหญ้ามาเหรอตือโป้ยไก่ก็แกล้งตอบส่งไปฝ่ายหญิงไม้เดินกลับมาพร้อมลูกสาวทั้ง3พร้อมพูดว่าเอาอย่างนี้ข้าจะถามอีกครั้งว่าหากพวกท่านคนใดตกลงจะแต่งงานกับลูกสาวข้าก็ขอให้ตามข้ามาที่อีกห้องหนึ่งละกันตือโป้ยไก่ยิ่งกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขจนซัวเจ๋งผู้ที่พูดน้อยยังอดแซะไม่ได้ว่าแหมสิทธิ์พี่รองท่านอยากจะเป็นเขยบ้านนี้จะแย่แล้วสินะตือโป้ยไก่ก็ยิ่งมีพิรุธบอกว่าเจ้าพูดอะไรอย่างนั้นล่ะน้องสามซุนหงอคงที่กลั้นความโมโหไว้ไม่ไหวแล้วจึงตวาดว่าไอ้หมูเจ้าเล่ห์เจ้าแอบไปตกลงกับนางไว้ที่หลังบ้านแล้วนี่อย่ามาแอบหน่อยเลยตือโป้ยไก่ก็น่าเสียเลยค่ะอีซุนหงอคงรู้ความจริงแต่ก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆละยังไงข้าก็ต้องไปเขยบ้านนี้แล้วแหละจึงเดินตามหญิงไม้และลูกสาวไปส่วนพระถังซัมจั๋งและศิษย์คนอื่นๆก็หน่ายเลยแยกย้ายกันไปพักผ่อนตือโป้ยไก่ที่ตามหญิงไม้และลูกสาวเข้ามาก็พูดขึ้นด้วยความเห็นแก่ตัวว่าแม่นางถ้าหากข้าแต่งงานกับลูกสาวท่านคนใดคนหนึ่งก็ต้องมีคนอื่นเสียใจถ้าอย่างนั้นข้าขอแต่งกับทั้ง3คนเลยแล้วกันแต่หญิงไม้ไม่คล้อยตามเลยพูดไปว่ามันผิดจารีตข้าทำเช่นนั้นไม่ได้เอาแบบนี้แล้วกันลูกสาวข้าจะถือเสื้อปักไว้คนละตัวถ้าเจ้าสวมเสื้อตัวใดได้เจ้าก็แต่งงานกับคนนั้นละกันตือโป้ยไก่ที่ไม่คิดหน้าคิดหลังก็รีบตอบตกลงทันทีวิ่งไปที่ลูกสาวคนที่1แล้วหยิบเสื้อที่นางถืออยู่มาสวมอย่างรวดเร็วแต่เมื่อสวมแล้วเสื้อนั้นกลับกลายเป็นเชือกที่มัดตัวตือโป้ยไก่อย่างแน่นหนาแล้วหญิงสาวทั้งหมดก็ว้าผายไปทันทีตือโป้ยไก่ก็ได้แต่นอนร้องโวยวายอยู่อย่างนั้นจนถึงรุ่งเช้าพระถังซัมจั๋งและเหล่าศิษย์ที่นอนอยู่อีกห้องหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าบ้านหลังใหญ่เมื่อคืนหายไปหมดแล้วกลายเป็นว่าพวกตนเองนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าเท่านั้น
ซุนหงอคงก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งก็นึกออกบอกพระถังซัมจั๋งว่าอาจารย์หรือว่าเป็นพระแม่กวนอิมจะแปลงกายมาลองใจพวกเราถ้าอย่างนั้นเจ้าหมูชีกอมันต้องโดนลงโทษอยู่แถวๆนี้นี่แหละน่ะยังไม่ทันขาดคำทั้งหมดก็ได้ยินเสียงตือโป้ยก่ายร้องอาจารย์ช่วยด้วยศิษย์พี่ใหญ่ช่วยด้วยถ้าอยู่ตรงนี้ทั้งคณะจึงรีบวิ่งไปดูทันทีสภาพที่เห็นคือตือโป้ยก่ายหมูยอดนักรักถูกมัดนอนกลิ้งอยู่บนพื้นซุนหงอคงก็ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดเยาะเย้ยไม่ขาดปากพระถังซัมจั๋งจึงปรามซุนหงอคงแล้วให้ซัวเจ๋งไปแก้มัดให้ทันทีพระแม่กวนอิมได้ปรากฏกายขึ้นอีกครั้งพร้อมตัดเตือนสติว่าหนทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังอีกยาวไกลต่อไปยังมีสิ่งเย้ายวนและอุปสรรคให้ล้มเลิกได้ตลอดทางหากจิตใจไม่มั่นคงแล้วยากที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จได้และพระแม่กวนอิมก็ลอยหายลับไปพระถังซัมจั๋งจึงหันมาพูดกับเหล่าศิษย์ตัวดีว่าขอให้พวกเจ้าตั้งใจแน่วแน่อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจและเชื่อใจกันภารกิจนี้ต้องสำเร็จแน่นอนตือโป้ยก่ายที่จ้อยสนิทจากเหตุการณ์นี้ก็บอกว่าข้าจะนึกถึงปลายทางไว้ให้มากๆนะอาจารย์ข้าจะไม่วอกแวกแล้วจากนั้นทั้งคณะก็ออกเดินทางด้วยกันต่อไปแม้ว่าตลอดทางจะต้องเจอกับปีศาจอยู่บ้างแต่ซุนหงอคงก็ต่อสู้ขับไล่ไปได้หมดยังไม่มีเหตุการณ์ไหนน่าหนักใจจนกระทั่งชาวคณะได้เดินทางผ่านไปยังภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมีปีศาจตนหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเห็นพระถังซัมจั๋งและคณะศิษย์ผ่านมาก็คิดว่าจะเข้าไปจับกินแต่คิดแล้วก็เกรงฝีมือซุนหงอคงอยู่มากแถมฝีมือตือโป้ยก่ายที่เคยเป็นแม่ทัพสวรรค์ก็ไม่ได้กระจอกจึงคิดแผนขึ้นมาแปลงกายตัวเองเป็นหญิงสาววัยรุ่นถือภัตตาหารทำท่าจะมาถวายพระถังซัมจั๋งเพื่อหยั่งเชิงดูก่อนแล้วก็ได้ผลค่ะตือโป้ยก่ายที่ไม่เคยคิดหน้าคิดหลังอยู่แล้วพอเห็นหญิงสาวถืออาหารมาก็เดินเข้าไปต้อนรับอันดีเตรียมจัดที่ให้พระถังซัมจั๋งนั่งฉันภัตตาหารแต่ซุนหงอคงที่มองทะลุร่างหญิงสาวก็เห็นได้ทันทีว่านี่มันปีศาจปลอมตัวมานี่จึงควักกระบองออกมาวิ่งไปฟาดนางปีศาจแปลงก็แกล้งล้มลงไปทำท่าเหมือนตายทันทีตือโป้ยก่ายซัวเจ๋งพระถังซัมจั๋งตกใจกันหมดพระถังซัมจั๋งรีบพูดทันทีว่าเจ้าไปตีนางทำไมกันน่ะซุนหงอคงก็บอกอาจารย์ว่านั่นมันปีศาจถ้าไม่เชื่อก็ดูในชามอาหารสิมีแต่ของเน่าเสียหมดทั้งหมดก็ชะโงกดูก็เห็นจริงแต่ตือโป้ยก่ายที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วก็บอกว่าอาจารย์อย่าไปเชื่อศิษย์พี่ใหญ่มีฤทธิ์อาจจะเสกขึ้นมาเอาตัวรอดจากการฆ่าคนตายก็ได้นี่แต่พระถังซัมจั๋งกลับเชื่อเพราะไม่เห็นว่าปีศาจกับร่างเดิมจึงโกรธแล้วไล่คาถารัดเก้าทำให้ซุนหงอคงลงไปกลิ้งปวดหัวอย่างน่าเวทนาจนซัวเจ๋งบอกว่าอาจารย์พอก่อนเถอะเดี๋ยวศิษย์พี่ใหญ่หัวระเบิดกันพอดีพระถังซัมจั๋งจึงหยุดและขับไล่ให้ซุนหงอคงกลับไปแต่ซุนหงอคงก็บอกว่าอาจารย์อย่าไล่ข้าเลยข้าจะไม่ทำอีกพระถังซัมจั๋งก็เลยใจอ่อนแต่ว่าก็คาดโทษซุนหงอคงไว้ค่ะแล้วทั้งหมดก็เดินทางกันต่อปีศาจตัวเดิมนั้นยังไม่ตายแต่ได้ถอดรูปเหาะหนีไปแล้วครั้งนี้ก็กลับมาใหม่โดยได้แปลงร่างเป็นยายเฒ่าเดินถือไม้เท้าผ่านมาซุนหงอคงที่มีตาทิพย์เห็นปีศาจในร่างหญิงชราเดินมาแต่ไกลก็คว้ากระบองพุ่งไปฟาดหญิงชราจนตายเช่นเดิมส่วนปีศาจก็ทำเหมือนเดิมอีกพระถังซัมจั๋งก็ตกใจมากคราวที่แล้วก็ตีหญิงสาวคราวนี้ตีหญิงแก่ตายอีกตือโป้ยก่ายก็พูดใส่ไฟใหญ่ว่าโหอาจารย์หญิงชราต้องมาตามหาลูกสาวคนที่ศิษย์พี่ใหญ่ฟาดตายไปก่อนหน้านี้แน่ๆซุนหงอคงที่โมโหก็ตวาดว่าเฮ้ยเจ้าหมูเองไม่รู้อะไรก็อย่าพูดมากแก่ขนาดนี้มีลูกสาวอายุไม่เกิน18-19ได้ไงล่ะและยังไม่ทันที่ซุนหงอคงจะพูดอะไรต่อก็ต้องลงไปนอนกลิ้งกุมหัวอีกเพราะพระถังซัมจั๋งสวดคาถารัดเก้านั่นเองพระถังซัมจั๋งก็ได้พูดขับไล่ซุนหงอคงอีกว่าเจ้าจงไปซะเถิดเป็นครั้งที่2ซุนหงอคงก็บอกว่าถ้าอาจารย์จะไล่ข้าก็ถอดรัดเก้านี้ให้ข้าก่อนเถิดพระถังซัมจั๋งก็ได้แต่สายหน้าเพราะพระแม่กวนอิมไม่ได้บอกวิธีถอดเอาไว้พระถังซัมจั๋งจึงจำใจต้องให้ซุนหงอคงเดินร่วมทางต่อไปด้วยกันฝ่ายปีศาจก็ยังไม่รามือแปลงกายกลับมาอีกครั้งนี้แปลงเป็นชายชราทำท่าเป็นผู้ถือศีลบริกรรมคาถาเดินผ่านมาซุนหงอคงที่มีตาทิพย์เห็นปีศาจในร่างชายชราเดินมาแต่ไกลก็คิดว่ามันเป็นปีศาจยังไงเราก็ต้องปกป้องอาจารย์จึงคว้ากระบองพุ่งไปฟาดชายชราจนตายอีกเช่นเดิมแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วพระถังซัมจั๋งซึ่งทนเห็นซุนหงอคงฆ่าคนเป็นครั้งที่3ต่อกันไม่ได้กล่าวขับไล่และบอกว่าขอให้สิ้นสุดความเป็นศิษย์และอาจารย์กันตั้งแต่วันนี้ครั้งนี้พระถังซัมจั๋งยืนกรานหนักแน่นซุนหงอคงที่เสียใจมากที่อาจารย์ไม่เชื่อใจตนเอง
จึงอำลาอาจารย์ด้วยน้ำตานองหน้าและหอบกลับเขาหัวกัวซันไปทันทีทีนี้พอซุนหงอคงไม่อยู่แล้วหน้าที่ต้องบิณฑบาตหาอาหารมาให้อาจารย์ก็ตกอยู่กับตือโป้ยก่ายค่ะตือโป้ยก่ายที่เดินเที่ยวตระเวนหาบ้านคนก็เหนื่อยแล้วก็นั่งพิงต้นไม้หลับไปฝ่ายพระถังซัมจั๋งและซัวเจ๋งที่นั่งรออยู่เห็นตือโป้ยก่ายไม่กลับมาสักทีจนจะเลยเพลแล้วพระถังซัมจั๋งจึงบอกซัวเจ๋งให้ไปตามหน่อยแล้วตนเองก็นั่งรอต่อไปพระถังซัมจั๋งที่นั่งรอทั้งสองสิทธิ์หายไปนานรู้สึกเบื่อเลยเดินเล่นสำรวจรอบบริเวณแล้วก็ได้เห็นเจดีย์แห่งหนึ่งตั้งอยู่ในป่าในขณะที่พระถังซัมจั๋งมองอย่างแปลกใจอยู่นั้นปีศาจอึ้งเผาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นปีศาจอึ้งเผาก็ลากตัวพระถังซัมจั๋งเข้าไปในเจดีย์ทันทีพร้อมคิดว่าอยู่ๆพระถังซัมจั๋งก็มาให้กินถึงที่เดี๋ยวลูกศิษย์ก็คงตามหาเวลานั้นเราก็จะกินพระถังซัมจั๋งพร้อมกับลูกศิษย์ให้เปรมเลยทีนี้ซัวเจ๋งที่เดินตามหาตือโป้ยก่ายก็มาเห็นว่าศิษย์พี่รองของตนนั่งพิงต้นไม้หลับอยู่กรนดังสนั่นก็ดึงตัวขึ้นมาเพื่อลากกลับไปหาอาจารย์ทันทีเพราะเห็นว่าอาจารย์รอนานแล้วโดยไม่ฟังตือโป้ยก่ายที่พยายามพูดแก้ตัวไปตลอดทางพอมาถึงที่พระถังซัมจั๋งพักรออยู่ก็ไม่เห็นอาจารย์เห็นแต่ม้ามังกรขาวและสัมภาระที่วางไว้ก็พากันเดินตามหาดูจนพบรอยเท้าของพระถังซัมจั๋งเดินไปเรื่อยๆจนถึงเจดีย์แห่งนั้นปีศาจอึ้งเผาก็โผล่มาทันทีทั้งสามก็ต่อสู้กันอยู่นานขณะเดียวกันนั้นเองพระถังซัมจั๋งที่ถูกจับขังไว้ในห้องหนึ่งในเจดีย์ก็ได้พบหญิงสาวนางหนึ่งก็แปลกใจหญิงสาวเห็นพระถังซัมจั๋งก็รีบบอกว่านางเป็นมนุษย์นี่ล่ะและเป็นพระธิดาของเมืองใกล้ๆนี้แต่ปีศาจอึ้งเผาจับนางมาไว้ที่นี่ให้อยู่กินเป็นผัวเมียมา13 ปีแล้วและขอร้องพระถังซัมจั๋งว่านางจะปล่อยตัวพระถังซัมจั๋งไปแต่ขอร้องให้ถือจดหมายไปบอกพระบิดาของนางให้ส่งคนมาช่วยด้วยแล้วนางก็แอบพาพระถังซัมจั๋งให้หนีออกไปพระถังซัมจั๋งที่วิ่งออกมาเจอตือโป้ยก่ายและซัวเจ๋งที่กำลังสู้กับปีศาจอึ้งเผาอยู่ก็ดีใจปีศาจอึ้งเผาทำท่าจะจับพระถังซัมจั๋งออกมาแต่หญิงสาวที่ตามออกมาก็ห้ามไว้และขอร้องให้ปล่อยพระถังซัมจั๋งและลูกศิษย์ไปโดยให้เหตุผลว่าถ้ายังรักนางอยู่ก็ปล่อยชีวิตคนให้เป็นกุศลเถิดปีศาจอึ้งเผาที่รักเมียมากจึงยอมปล่อยพระถังซัมจั๋งและลูกศิษย์ไปพระถังซัมจั๋งที่รอดจากปีศาจอึ้งเผาหวุดหวิดก็ทำตามสัญญากับหญิงสาวพระธิดาจึงเดินทางไปที่เมืองใกล้ๆนั้นขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้โดยบอกว่ารู้ว่าเบาะแสพระธิดาที่หายไปฮ่องเต้ก็รีบให้เข้าเฝ้าทันทีหลังจากอ่านจดหมายและทราบเรื่องราวทั้งหมดฮ่องเต้ก็ถามเหล่าแม่ทัพว่าใครจะยกทัพไปปราบปีศาจเหล่าแม่ทัพต่างก็เกี่ยงกันพากันบอกว่าพวกเราเป็นคนธรรมดาจะไปสู้กับปีศาจได้ยังไงยิ่งขนคนไปก็พากันไปตายเท่านั้นเองฮ่องเต้ก็อึ้งไปแล้วหันไปขอร้องพระถังซัมจั๋งว่าท่านคงมีอิทธิฤทธิ์และบารมีมากเพราะสามารถเดินทางไกลมาถึงเมืองของเราได้แม้โดนปีศาจจับไปก็ยังหนีออกมาได้พระถังซัมจั๋งก็รีบบอกว่าอาตมาไม่ได้มีฤทธิ์ใดๆศิษย์ของอาตมาต่างหากที่คอยช่วยแต่ฮ่องเต้ก็ขอร้องให้พระถังซัมจั๋งและเหล่าศิษย์ไปช่วยพระธิดาอยู่ดีพระถังซัมจั๋งจึงต้องรับคำด้วยความลำบากใจโดยให้ซัวเจ๋งและตือโป้ยก่ายไปช่วยพระธิดาออกมาคราวนี้ทั้งสองก็ไปยืนเผชิญหน้าอยู่หน้าเจดีย์ก็เกี่ยงกันว่าจะเอายังไงในขณะที่ยืนมองอยู่นั้นปีศาจอึ้งเผาก็โผล่ออกมาอีกตือโป้ยก่ายกับซัวเจ๋งจำเป็นต้องเข้าไปสู้แต่คราวนี้ซัวเจ๋งพลาดท่าโดนปีศาจอึ้งเผาจับตัวไปได้ส่วนตือโป้ยก่ายก็เปิดหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวหลังจากนั้นปีศาจอึ้งเผาก็บุกเข้าไปในเมืองปราบพระถังซัมจั๋งที่กำลังพักผ่อนอยู่ในตำหนักในวังหลวงให้กลายเป็นเสือแล้วจับขังใส่กรงไว้แล้วนำเข้าไปในท้องพระโรงโดยประกาศหลอกลวงทุกคนว่าพระถังซัมจั๋งที่ทุกคนเห็นนั้นมันคือตัวปลอมแท้จริงแล้วคือปีศาจเสือปลอมตัวมาต่างหากแต่ตอนนี้ถูกจับไว้ในกรงแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงตอนนี้สถานการณ์คับขันแล้วนะคะพระถังซัมจั๋งถูกสาปเป็นเสือซัวเจ๋งโดนจับขังตือโป้ยก่ายหนีเตลิดไปซุนหงอคงก็ไม่อยู่หมามังกรขาวเห็นแล้วว่าเหลือแต่ตนเองแล้วจึงคืนร่างเป็นมังกรตามไปสู้กับปีศาจอึ้งเผาแต่ม้ามังกรขาวไม่สามารถต้านทานปีศาจอึ้งเผาได้โดนโจมตีบาดเจ็บหนักกลับไปเช่นกันเหาะกลับไปตกอยู่ตรงหน้าตือโป้ยก่ายที่กำลังวิ่งหนีอยู่พอดีกลับร่างเป็นม้ามังกรขาวนอนเลือดโสมอยู่ม้ามังกรขาวบอกตือโป้ยก่ายว่าให้ไปตามศิษย์พี่ใหญ่กลับมาเถอะ
เพราะเป็นคนเดียวที่จะสู้กับปีศาจอึ้งเผาได้ตือโป้ยก่ายก็ยังเห็นแก่สิทธิ์น้องทุกคนและอาจารย์อยู่บ้างจึงยอมหอบไปยังเขาหัวกัวซันเพื่อตามซุนหงอคงที่กำลังนั่งพักผ่อนในถ้ำม่านน้ำตกนั้นพอเห็นตือโป้ยก่ายมาก็ตั้งท่าจะไม่คุยด้วยแต่พอตือโป้ยก่ายบอกว่าอาจารย์ถูกสาปให้เป็นเสือแถมซัวเจ๋งโดนจับไปและม้ามังกรขาวโดนทำร้ายบาดเจ็บหนักก็ลุกพรวดขึ้นทันทีบอกให้ตือโป้ยก่ายนำทางไปแล้วทั้งคู่ก็เหาะไปอย่างรวดเร็วพอมาถึงเจดีย์ที่ปีศาจอึ้งเผาอยู่ซุนหงอคงก็ตะโกนเรียกให้ปีศาจออกมาปีศาจอึ้งเผาก็พุ่งตัวออกมาโจมตีซุนหงอคงอย่างรวดเร็วหลังจากสู้กันอยู่นานซุนหงอคงคิดว่าเจ้านี่มันไม่ธรรมดาหรือจะเป็นเทพบนสวรรค์หรือเปล่านะจึงเหาะพุ่งขึ้นไปบนสวรรค์อย่างรวดเร็วเพื่อถามเง็กเซียนและเหล่าเทพเมื่อซุนหงอคงมาปรากฏกายบนสวรรค์และสอบถามเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วเง็กเซียนก็สั่งเหล่าเทพตรวจสอบดูว่ามีเทพองค์ไหนหายไปบ้างก็พบว่าในกลุ่มดาวเทพทั้ง28นั้นมีเทพอยู่องค์หนึ่งหายไปซึ่งพอนับดูก็หายไปได้13วันบนสวรรค์ซึ่งเท่ากับ13ปีบนโลกมนุษย์เท่าเวลาที่อยู่บนโลกมนุษย์ของปีศาจอึ้งเผาพอดีเง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีบัญชาให้กลุ่มดาวเทพที่เหลือไปตามเทพดาวนั้นกลับมารับโทษเมื่อกลุ่มดาวเทพมาปรากฏร่างที่บริเวณหน้าเจดีย์ปีศาจอึ้งเผาที่รอตั้งรับซุนหงอคงอยู่ก็อึ้งไปกลุ่มดาวเทพทั้ง27องค์ที่เหลือถามว่าทำไมเจ้าหนีลงมาบนโลกมนุษย์เช่นนี้ปีศาจอึ้งเผาก็ตอบว่าเพราะนางฟ้าบนสวรรค์ที่ตนเองหลงรักได้ลงมาเกิดเป็นพระธิดาของฮ่องเต้ที่เมืองเซียงโปกกจึงแปลงกายเป็นปีศาจไปลักนางมาอยู่กินกันที่นี่เพราะว่าตอนอยู่บนสวรรค์ไม่อาจทำได้กลุ่มดาวเทพเลยคุมตัวปีศาจอึ้งเผาที่จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในดาวเทพกลับไปรับโทษบนสวรรค์ส่วนพระธิดานั้นก็ได้กลับเมืองซัวเจ๋งได้ถูกปล่อยตัวม้ามังกรขาวก็หายบาดเจ็บและซุนหงอคงก็ตามไปแก้คำสาปให้พระถังซัมจั๋งกลับร่างเดิมทั้งหมดก็ปรับความเข้าใจกันพระถังซัมจั๋งและซุนหงอคงก็ขออภัยซึ่งกันและกันแล้วทั้งหมดก็ร่วมเดินทางกันต่อไปหนทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังอีกยาวไกลนี่เป็นเพียงแค่บททดสอบแรกๆเท่านั้นปีศาจตามทางก็ยังมีอีกมากมายตอนต่อไปคณะนี้จะต้องไปเผชิญกับอะไรรอติดตามกันนะคะ